ช่วงคู่ครัวกับหัวม้าลายวันนี้เรายกกันมาทั้งทะเลกับเมนูซีดเส้นเล็กผัดต้มยำแห้งรวมทะเลค่ะเริ่มต้นด้วยใส่น้ำมันพืชลงในกระทะจีนสแตนเลสตาหัวม้าลายตั้งไฟพอร้อนผัดหอมแดงข่าอ่อนพริกขี้หนูใบมะกรูดและตะไคร้จนมีกลิ่นหอมปรุงรสด้วยน้ำพริกเผาน้ำปลาน้ำตาลทรายและน้ำซุปไก่ผัดจนเดือดจากนั้นใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลงผัดจนสุกทั่วดีและเติมอาหารทะเลที่ลวกไว้ตามด้วยนมข้นจืดผัดให้เข้ากันปิดไฟตักเส้นเล็กแห้งรวมทะเลใส่จานแต่งด้วยใบมะกรูดทอดกรอบพริกขี้หนูแห้งเสร็จแล้วบีบมะนาวตามชอบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะและนี่คือเมนูสุดซีดของเราในวันนี้เส้นเล็กผัดต้มยำแห้งรวมทะเลค่ะ